สิ่งที่เห็นในการที่อาจารย์ได้ทำได้ศึกษาจากวันนั้นถึงวันนี้ครับก็ทำให้ผมเห็นว่าอาจารย์เนี่ยท่านได้คือจริงๆแล้วที่มาต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าที่มาที่กลับจริงๆแล้วคือ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมาหาอาจารย์เป็นพักครับคือมาหายเพราะว่าเนื่องจากว่าภารกิจเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ระลึกถึงอาจารย์เสมอครับเพราะว่าคนที่หล่อหลอมเราสั่งสอนเรามาสมัยเราเป็นนักศึกษาครับก็คืออาจารย์คืออาจารย์เป็นผู้ให้มาตลอดเลยครับตั้งแต่ผมรู้จักอาจารย์มารู้จักอาจารย์มาอาจารย์แกเป็นคนที่เป็นเริ่มให้แกเป็นคนที่เขาเรียกว่าสอนในการโดยการทำให้ดู เช่นสอนให้เราเป็นคนที่ให้คนอื่นแกก็ทำให้ดูเลยแกให้โดยแกที่แกไม่ได้บอกสอนจากการกระทำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากอาจารย์นะครับจนถึงวันนี้เนี่ยวันนี้10 กว่าปีผ่านไปก็ได้มีโอกาสได้มาจริงๆแล้วถือว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันก็มีระหว่างทางก็มีมาเรื่อยๆนะครับความถามว่าที่มาเนี่ยต้องการหาอะไรต้องการเติมเต็มอะไรมากกว่าเพราะจริงๆแล้วคือเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันถ้าเกิดทั้งโลกคิดว่ามันน่าจะอยู่ในสภาวะที่แบบโอเคตัวเองไปได้เรื่อยๆแล้วไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ต้องดิ้นรนอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับแต่รู้สึกว่ามันยังมีเหมือนกับเราต้องการจะเติมเต็มจิ๊กซอว์อะไรบางอย่างในชีวิตเราให้รู้สึกว่ามันเต็มครับผมก็เลยคิดว่ามันคืออะไรพอคิดว่ามันคืออะไรปั๊บใช่ไหมครับอยู่ๆก็มีภาพอาจารย์เนี่ยขึ้นมาในใจอยู่ทำไมต้องเป็นอาจารย์คิดถึงหรือว่าเราคิดถึงอาจารย์หรือเปล่าตอนที่แบบค้นคว้าหางานไปเรื่อยๆนะครับในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยอาจารย์ก็โผล่ขึ้นมาเป็นระยะก็คือว่าเหมือนกับว่าได้ตอกย้ำอะไรบางอย่างว่ามันน่าจะเป็นคำตอบที่เรากำลังหาอยู่เหมือนเราถามทิ้งไปเราต้องการอะไรคือมันเป็นช่วงของการแบบต้องการหาอะไรมาเติมในชีวิตให้มันเต็มครับแค่เติมนิดนึงก็เต็มแล้วอะไรประมาณอย่างนี้คิดไว้ประมาณนี้ใช่ไหมครับก็เลยได้มาเรียนรู้หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาสู่โปรแกรมของการที่จะเป็นโค้ชนะครับโค้ชทางจิตของอาจารย์เนี่ยนะครับเป็น The Master Coach เนาะครับทีนี้ที่นี่เขาสอนกันยังไงบ้างวันแรกก็แรกที่มาครับอาจารย์ก็ให้เราฝึกจากประสบการณ์จริงก็คือว่าได้ลองโค้ชจริงๆเลยแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็มาคือจริงๆแล้วถามว่าแบ็กกราวด์จริงๆแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นคนที่เรียนเรื่องการโค้ชครับมาก่อนแล้วแต่เป็นการโค้ชแบบเหมือนทางโลกนะพูดอย่างนี้ดีกว่าเรียกโค้ชทางโลกแล้วกันครับก็คือว่าหมดเป็นโค้ชเพื่อที่จะเป็นแบบว่าเป็น business coach เป็น leadership coach ประมาณอย่างนี้ครับประมาณอย่างนี้เลยครับเรียนแบบนั้นแล้วก็มีโค้ชแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของ NLP จิตใต้สำนึกอะไรพวกนี้ครับจนถึงสุดท้ายวันแรกครับแต่ขออนุญาตเป็นการเล่าเป็นการแชร์ให้ฟังแล้วกันเนาะนะครับพออาจารย์ให้มาพูดว่าเอาไงดีอะไรเงี้ยก็คือว่าอาจารย์ให้อ่านหนังสือครับอ่านหนังสือของอาจารย์เล่มหนึ่งพออ่านเสร็จปุ๊บตอนนั้นตัดสินใจอยู่จริงๆแล้วคือจะมาสวัสดีอาจารย์มาเยี่ยมอาจารย์เฉยๆแหละวันที่มารู้สึกแบบเหมือนอาจารย์รู้อะไรบางอย่างว่าต้องการจะเติมเต็มอะไรบางอย่างครับพออ่านปุ๊บใช่สิ่งที่อยากได้คืออันนี้แหละก็เลยบอกอาจารย์เรียนเลยที่เล่าเรื่องนี้ฟังก็คือว่ามันอาจารย์ให้เวลาอ่านแค่แป๊บเดียวหนังสือ1 เล่มไม่มีทางอ่านจบแน่นอนจริงไหมครับเป็นไปไม่ได้แล้วเล่มขนาดนี้ของอาจารย์ยิ่งอ่านยิ่งมันก็แบบคลิกไปคลิกมาไม่ได้ต้องอ่านทุกหน้ามันเพลินมากพอถึงหน้าสุดท้ายปั๊บเนี่ยมันเป็นรูปภูเขาน้ำแข็งนะครับเหมือนจิตของคนเรื่องภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมครับพออ่านถึงหน้านี้ปั๊บแล้วมันก็เก็ตมันก็คือคลิกตรงนั้นอาจารย์โอเคพอหมดเวลาจะเข้าไปคุยกับอาจารย์ถามว่าได้อะไรบ้างอาจารย์ถามว่าได้อะไรบ้างแต่ละคนได้ในสุดท้ายนี่แหละจริงๆก็คือถ้าเกิดสมมติพูดถึงจิตของคนนะครับสิ่งที่เรามองเห็นตรงเหนือภูเขาน้ำแข็งที่มันโผล่ขึ้นมามันแค่นิดเดียวเองแต่สิ่งที่มันขับเคลื่อนชีวิตของคนเราจริงๆแล้วมันก็คือตรงใต้ภูเขาน้ำแข็งซึ่งมันเยอะมากแล้วมันก็ใหญ่มากด้วยครับหลายครั้งจากการที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยครับก็คือเหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราเกิดความคำถามกันขึ้นกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไปไม่สุดทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้คำถามขึ้นว่าทำไมเยอะแยะทั้งหมดเลยครับเกิดคำถามขึ้นเยอะมากทำไมถึงจะไปตรงนี้แล้วมันยังไม่ได้ทำไมตรงนี้แล้วมันยังไม่ถึงอีกทำไมฉันโชคร้ายจังอะไรอย่างเงี้ยครับคำถามพวกนี้เกิดขึ้นมามากจากการที่ได้ไปเรียนรู้ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันโผล่ขึ้นมาบนพ้นภูเขาน้ำแข็งก็คือบนยอดเล็กๆครับก็คือสิ่งที่เราเห็นเช่นไปไม่สุดเช่นทำไมมันถึงไม่ได้อย่างที่เราหวังเอาไว้
พอได้ไปเรียนรู้ไอ้ตรงใต้ภูเขาน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วมันมาจากจิตใต้สำนึกของเราล้วนๆมันมาจากสิ่งหลายอย่างที่เราสะสมมันมามันถึงแสดงออกให้เห็นบนยอดใช่ไหมครับแต่พอวิธีการของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกว่าวิธีการspiritual jumping เนี่ยมันเป็นการที่เราจะพลิกภูเขาน้ำแข็งและไอ้ข้างใต้เนี่ยขึ้นมาข้างบนให้มันเห็นมันเลยให้มันเห็นจ่าๆไปเลยให้มันรู้เป็นจ่าๆไปเลยผมบอกโหนี่มันเก็ตมากคือบอกว่ามันทำเราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเป็นการที่แบบคือธรรมชาติเป็นแบบนั้นแต่เราเรียนรู้อีกแบบหนึ่งคลิกมาอีกแบบหนึ่งโอ้โหมันสุดยอดมากๆก็เลยอยากรู้วิธีการซึ่งวิธีการของอาจารย์คือให้เราได้เรียนรู้จากชีวิตจริงจากชีวิตของคนอื่นจริงๆว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับการโค้ชก็มันเป็นการสัมผัสถึงจิตเนาะเป็นการสัมผัสถึงจิตของผู้ถูกโค้ชก็คือโค้ชชี่กับตัวโค้ชเองเนี่ยสื่อถึงกันโดยที่มีอาจารย์เป็นคนเชื่อมจิตเข้ามาผ่านตัวเราแล้วก็ส่งต่อทำให้มันเกิดการโฟลว์นะครับอาจารย์ก็สอนบทเรียนต่างๆว่าแบบการสัมผัสถึงจิตเนี่ยมันเป็นยังไงให้มันโฟลว์ถึงกันแล้วก็มีการแบบพอโฟลว์มันลื่นไหลเราไม่ต้องคิดละเพราะทุกวันนี้เราติดอยู่กับความคิดที่เราทำทุกอย่างเนี่ยเราติดอยู่ที่ความคิดทั้งนั้นเลยทั้งที่บางทีเนี่ยจริงๆแล้วคือมันจะมีบางอารมณ์ที่พี่เคยเป็นไหมครับที่แบบมันจะมีความรู้สึกบางอย่างที่เหมือนกับเราจะทำอย่างเงี้ยแล้วมันมีเสียงคอยถามเคยเป็นไหมมันจะมีคอยทำไม่ได้หรอกไอเสียงตัวนี้มันแสบเนาะแสบไหมมันแสบเนาะแล้วเสียงมันแบบเบาๆแล้วแต่มันแสบเนาะจะดีเหรอแกทำได้เหรอจะใช่เหรอเสียงมันเบาเนาะแต่มันแรงเนาะมันตัวผมเรียกไอตัวจี๊ดเนี่ยมันแบบจี๊ดจริงแบบมันแบบจะทำได้เหรอแกทำไม่ได้หรอมั่นใจหรอคือมันแกล้งเราตลอดเวลาครับทุกครั้งที่เราจะเริ่มตัดสินใจใช่ครับพอจะทำปั๊บตัดสินใจปั๊บมันก็ดึงเราไว้อย่างเงี้ยใช่ครับคือไอเสียงนั้นนะครับต้องเคยจะบอกว่าต้องเคยก็คือเคยมีเหมือนกันทุกคนเคยมีเหมือนกันแล้วนะครับทุกขณะที่มันมีที่เราเริ่มรู้สึกว่าเสียงนั้นคือตอนนั้นผมสงสัยนะเสียงนั้นคือเสียงใครมันเสียงคนอื่นหรือเสียงเราก็ค่อยๆศึกษาค้นคว้ามาเรื่อยๆบอกมันก็เสียงเราเองนั่นแหละใช่ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงจุดนั้นประสบการณ์เดิมใช่ไหมครับส่วนประสบการณ์ใหม่ก็ได้เริ่มมาเรียนรู้ได้ไม่กี่ครั้งนะครับก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วคือการเชื่อมจิตเนี่ยจิตเขากับจิตเราแล้วก็จิตของอาจารย์ที่มันเชื่อมต่อถึงกันแล้วทำให้เกิดการโฟลว์ไหลออกไปและนั่นช่วยในสิ่งที่เขาติดขัดอยู่เนี่ยมันเป็นพลังที่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีเราต้องมาสัมผัสดูว่ามันลื่นไหลไปได้แล้วก็เหมือนกับช่วยโฟลว์ให้ผ่านไปคือแทนที่จะติดอยู่อย่างนั้นนะครับแทนที่จะวนไปวนมาอยู่กับความคิดตรงนั้นนะครับเราใช้ใจสัมผัสจิตสัมผัสกันทำให้มันโฟลว์เพราะอย่างผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเราคิดติดที่คิดมันก็จะวนจริงไหมครับติดที่คิดปั๊บไอเสียงตัวจี๊ดนั่นมันโผล่มาปึ๊ดคิดแล้วเข้ามาสู่กระบวนการคิดก็วนอยู่ในหัวนะครับไม่เอาดีกว่าคงไม่ได้มั้งเริ่มเชื่อมันแล้วมันเสียงเล็กนะแต่มันแรงมากเสียงมันเล็กแต่มันแรงนะสุดๆจริงๆครับทีนี้พอเราถึงจุดหนึ่งพอเราเชื่อมกับจิตของผู้ที่ถูกคนที่อยู่เฉพาะหน้าของเราเนาะตัวเราแล้วก็อาจารย์เนี่ยด้วยกันโดยมีคลื่นเสียงคือความพิเศษของที่อาจารย์มีคือคลื่นเสียงซึ่งป้อมบอกได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยค้นคว้ามานานมากจากประสบการณ์10 กว่าปีที่ผ่านมาไอ้แผ่นมันเก่ายังเก็บไว้ที่บ้านนะครับยังใช้อยู่ทุกวันนี้อาจจะบอกว่าป้อมอันนี้มันเก่าไปแล้วมีเวอร์ชันใหม่อัปเดตกว่าโอ้จริงเหรออาจารย์แค่อันเก่าก็สุดยอดแล้วนะเพราะเราเป็นคนที่จริงๆแล้วคือเราต้องการสมาธิในชีวิตเราต้องการพลังในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาต้องการแรงในการที่จะทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่หรือต้องการกำลังใจกับตัวเองบ้างที่แบบไม่ใช่ยอมไอ้ตัวเล็กๆนั่นที่มันมาพูดให้เราได้ยินนะครับคลื่นเสียงของอาจารย์นะครับช่วยเคลียร์ให้ทุกครั้งเลยเวลาที่เราต้องการแบบแปลงเวลาในการอ่านหนังสือเยอะๆหรือต้องการที่จะทำอะไรที่มันต้องการสมาธิมากๆต้องก็เปิดระหว่างทำงานเลยนะครับไม่ได้เปิดตอนนั่งหลับตาสมาธินะเปิดระหว่างทำงานเพราะอาจารย์บอกว่ามันทำได้หมดก็ดิ่งมันจะมีโมเมนต์หนึ่งที่แบบว่าดิ่งแล้วแบบเป็นสภาวะที่มันว่างนะครับแล้วรู้สึกซาบซ่านแล้วขนลุกใช่ไหมโอเคมันทำให้เราอยู่ในสภาวะที่เราได้คำตอบของชีวิตไอ้เสียงเล็กๆนะไม่รู้มันอาจจะเป็นเสียงอื่นไปแล้วมันเป็นเสียงที่ดูยิ่งใหญ่กว่ามีพลังมากกว่าแล้วมันกบไอ้เสียงนั้นหมดเลยครับบอกเฮ้ยแค่นี้เองเหรอแบบแค่นี้เองเหรอแล้วเราได้คำตอบปั๊บเราก็ไปต่อดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อาจารย์ให้มาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วซึ่งผมว่ามันสุดยอดแล้วนะในสมัยนั้นนะครับ
ผมว่ามันสุดยอดมากๆคือเรารู้สึกว่ามันในสมัยนั้นคือโอเคแล้วอะในสมัยนี้ที่แบบผมมันจะยิ่งกว่านั้นมากขึ้นไปอีกเพราะอาจารย์ก็คืออาจารย์เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วแล้วก็เป็นคนที่เป็นนักเรียนรู้ครับอาจารย์ไม่เคยหยุดนิ่งอาจารย์ก็ถ่อมตนด้วยความที่ว่าคาแรคเตอร์ของอาจารย์เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งและถ่อมตนเนี่ยอาจารย์ได้รับความรู้ใหม่ๆมาจากจักรวาลมาจากผู้รู้มาจากสิ่งต่างๆที่อาจารย์ได้เติมเต็มแล้วก็มาสั่งสอนถ่ายทอดให้พวกเราดังนั้นในกระแสพลังงานของอาจารย์ที่มันส่งต่อไปยังพวกเราเองเนี่ยเรารับรู้ได้ถึงตรงนั้นแล้วก็ส่งต่อแค่ส่งต่อแค่ตรงนั้นนี่คือความพิเศษของการเป็น spiritual jumping ที่แตกต่างที่ต้องบอกว่าคือได้เห็นเพราะว่าเราได้เห็นมาจากหลายๆที่ทุกที่ดีหมดเลยนะครับดีหมดทำให้เราได้เรียนรู้ทุกอย่างโอเคอาจารย์ทุกท่านเก่งแล้วก็ชื่นชมคือเราชื่นชมในตัวของอาจารย์ทุกท่านอยู่แล้วพอมาถึงอาจารย์สิริธรรมเนี่ยเราเริ่มรู้ว่ากระบวนการต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยมันเร็วขึ้นการโค้ชคนเนี่ยมันเร็วขึ้นเยอะมากเพราะคลื่นเสียงที่อาจารย์ได้ใช้แล้วก็กระแสที่อาจารย์ได้ส่งต่อให้กับเราตอนที่เราทำการโค้ชอยู่มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยโฟล์ลื่นไหลแล้วก็เร็วขึ้นลงไปถึงจิตของแต่ละคนได้เร็วขึ้นช่วยเขาเคลียร์ได้มากขึ้นมันเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือและกระบวนการที่มีพลังที่จะแบบช่วยเหลือคนนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคตรงนี้แหละคือสิ่งที่ย้อนกลับไปตอนแรกที่บอกว่ามาหาคำตอบที่จะมาหาจิ๊กซอว์ที่จะเติมเต็มในชีวิตครับก็จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่แบบว่าที่เต็งบอกว่าใช่แล้วแล้วก็จะเดินต่อไปให้มันโอเคขึ้นประมาณนี้ครับ